สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนถักราสเบอร์รี่กันนะคะเป็นราสเบอร์รี่นะคะสีชมพูเข้มนะคะแล้วก็มีสีชมพูอ่อนเลือกสีตามชอบได้เลยนะคะเรามาดูวัสดุกันเลยนะคะมีไหมวีนัทคอตตอนนะคะเข็มนะคะโครเชต์ทิวลิป 1.5 มิลนะคะแล้วก็มีกรรไกรนะคะมีใยโพลีเอสเตอร์มีแหนบมีเข็มสอยเข็มเย็บนะคะเรามาขึ้นต้นงานนะคะเราทำเมจิกริงค่ะแล้วก็ถัก 6x นะคะหรือว่า6 Single Crochet นะคะลงในห่วง Magic Ring นะคะจากนั้นเราก็ดึงปลายไหมนะคะเพื่อให้ห่วงของเราชิดเข้าหากันอันนี้คือแถวที่1นะคะเราจะถักงานแบบปิดทุกแถวนะคะเราจะปิดแถวนี้นะคะด้วยการถักสีเพื่อปิดแถวนี้นะคะหรือว่า Slip Stitch จากนั้นนะคะเราจะถักขึ้นไป1โซ่นะคะเพื่อเริ่มแถวที่2นะคะแถวที่2นี้เราจะถัก 6V นะคะจะทำให้เราได้12หลักในแถวนี้นะคะเราก็ปิดงานแถวนี้เหมือนเดิมนะคะถัก C หรือว่า Slip Stitch นะคะแล้วก็ถักต่อขึ้นไปเป็นโซ่3โซ่นะคะเพื่อที่จะเริ่มแถวต่อไปแถวต่อไปนี้เราจะถักเป็นลายป๊อปคอร์นนะคะเป็นมินิป๊อปคอร์นลายป๊อปคอร์นนะคะเราจะถัก3 F นะคะลงในหลักเดียวกันหรือว่า3 Double Crochet นะคะลงในหลักเดียวกันนะคะให้แทงเข็มลงไปที่หลักเดียวกันกับหลักที่เราถัก C ก่อนหน้านี้นะคะหรือว่าหลักที่เราถัก Slip Stitch ก่อนหน้านี้นะคะโดยทั่วไปแล้วลายป๊อปคอร์นเขาจะเป็น5 F ใช่ไหมคะหรือว่า5 Double Crochet แต่ว่าเราจะใช้เป็น3นะคะมันจะเล็กกว่าจะเป็นแบบมินิกว่าตอนนี้นะคะเราได้3 Double Crochet แล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะให้ถอดเข็มออกมานะคะถอดเข็มออกมาแล้วเราจะมาแทงเข็มนะคะตรงหลักแรกนะคะตรงดับเบิลโครเชต์แรกที่เราทำขึ้นมานะคะนับย้อนหลังกลับไปนะคะแทงเข็มเข้าไปแล้วก็ไปเกี่ยวเอาห่วงนะคะเพื่อลอดมาอันนี้จะได้เป็น1ลายนะคะอันนี้คือ1ลายป๊อปคอร์นนะคะต่อไปค่ะถักลายที่2ทำเหมือนเดิมเลยนะคะถึงตอนนี้คือไม่ต้องถัก1โซ่เพิ่มนะคะก็คือให้พันหัวเข็มแล้วก็แทงที่หลักถัดไปเลยนะคะเพื่อที่จะถัก3F หรือว่า3 Double Crochet ในหลักถัดไปเลยค่ะก็คือทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมนะคะก็คือทำลายป๊อปคอร์นแบบเดิมในทุกหลักของแถวนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ลายป๊อปคอร์นลายที่2นะคะเราก็แทงเข็มเข้าไปนะคะที่หลักแรกของ Double Crochet แรกนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะลอดเลยค่ะนี่เราก็จะได้ลายที่2แล้วนะคะต่อไปเริ่มลายที่3เลยค่ะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะถัก3 Double Crochet ลงในหลักเดียวกันนะคะถอดเข็มออกมานะคะแทงเข็มเข้าไปที่หลักแรกแล้วก็เกี่ยวเอาไหมห่วงนั้นนะคะเข้ามาพอเราทำจบแถวนะคะมันจะทำให้เราได้ทั้งหมด12ลายนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก Slip Stitch นะคะหรือว่าถัก C เพื่อปิดแถวนี้นะคะให้เราแทงเข็มลงไปที่จุดนี้นะคะถัก Slip Stitch แล้วตรงนี้นะคะก็ดึงไหมให้แน่นหน่อยนะคะพอได้ Slip Stitch ใช่ไหมคะต่อไปก็ถัก3โซ่นะคะต่อขึ้นไปเพื่อเริ่มแถวใหม่นะคะต่อไปค่ะเราก็จะทำลายป๊อปคอร์นเหมือนเดิมนะคะมินิป๊อปคอร์นก็คือเหมือนเดิมก็คือถัก3 Double Crochet นะคะลงในหลักเดียวกันแล้วก็ถอดเข็มออกมานะคะแทงเข็มเข้าไปที่หลักแรกของ Double Crochet นะคะแล้วก็เกี่ยวเอาห่วงลอดผ่านเลยนะคะเราก็จะได้1ลายป๊อปคอร์นในแถวนี้นะคะจะมีการเพิ่มลายป๊อปคอร์นเข้ามา2ลายนะคะก็คือเราจะเพิ่มตรงหลักที่6กับหลักที่12นะคะเมื่อเราถักลายป๊อปคอร์นได้5ลายแล้วนะคะอันนี้ก็ตอนนี้เราได้5ลายแล้วใช่ไหมคะ5ลายแล้วก็เป็น5หลักต่อไปนะคะเป็นหลักต่อไปนะหลักนี้เราจะถักลายป๊อปคอร์น2ลายนะคะลงในหลักเดียวกันก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะลายป๊อปคอร์น1ลายก็จะเป็น3 Double Crochet แล้วก็จะถอดเข็มออกมาเพื่อเกี่ยวห่วงนะคะก็จะได้เป็น1ลายป๊อปคอร์นแล้วก็ทำอีกลายหนึ่งนะคะลงในหลักเดียวกันทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมลงในหลักเดียวกัน
ในหลักนี้นะคะจะทำให้เราได้2ลายป๊อปคอร์นนะคะอยู่ในหลักเดียวกันแบบนี้เลยค่ะส่วนหลักต่อไปก็ทำลายป๊อปคอร์นเหมือนเดิมนะคะจนไปถึงหลักที่12แบบนี้นะคะมันก็จะมี2ลายป๊อปคอร์นอยู่ในหลักที่12จะทำให้แถวนี้นะคะเราจะได้ลายป๊อปคอร์นเพิ่มมาอีก2ลายใช่ไหมคะมันจะทำให้รวมเป็น14ลายป๊อปคอร์นมันก็ทำให้เราได้14หลักเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะเราปิดงานแถวนี้นะคะปิดงานก็คือ slip stitch นะคะแล้วก็ถักขึ้นไป3โซ่นะคะส่วนแถวนี้นะคะเราก็ถักลายป๊อปคอร์นเหมือนเดิมเลยค่ะเราจะถัก14ลายป๊อปคอร์นเพราะว่าแถวก่อนหน้านี้เราได้14หลักใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้แถวนี้นะคะจะเป็น14ลายป๊อปคอร์นลองนับดูก็จะได้14ลายพอดีนะคะเราก็จะมาปิดงานแถวนี้กันนะคะปิดงานเหมือนเดิมนะคะเราจะถัก slip stitch นะคะหรือว่าถัก C นั่นเองแต่ว่าเราจะถักโซ่ขึ้นไป1โซ่นะคะแล้วในแถวนี้นะคะเราจะถัก 14x หรือว่า14 single crochet นะคะเราจะไม่ได้ถักลายป๊อปคอร์นแล้วแถวนี้ก็จะได้14หลักต่อไปนะคะให้ยัดใยโพลีเอสเตอร์นะคะยัดให้เต็มยัดให้แน่นนะคะอย่ายัดหลวมเกินไปนะคะแล้วเราก็มาปิดงานแถวนี้กันนะคะถัก C หรือว่า slip stitch นะคะแล้วก็ถักต่อขึ้นไป1โซ่นะคะแถวนี้นะคะแถวนี้เราจะถัก 7A นะคะหรือว่า7 decrease นะคะเราจะลดห่วงแล้วนะคะวิธีการถัก A นะคะก็ให้ถักแบบ invisible decrease เลยนะคะก็คือแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงหน้านะคะของ2หลักถัดไปนะคะแล้วค่อยเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ2ห่วงนั้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงที่เหลือนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถักแบบ invisible decrease ต่อไปก็สอยเย็บปิดห่วงนะคะโดยการแทงเข็มเข้าไปนะคะสอยเอาเฉพาะห่วงที่อยู่หน้านะคะห่วงหน้าก็คือสอยทุกห่วงเลยนะคะจากนั้นก็ดึงนะคะลูดเพื่อปิดรูแล้วก็ซ่อนปลายไหมแต่ว่าถ้าสมมติบางทีนะคะตรงรอยต่อมันจะคือมันจะมีรูใหญ่กว่าตรงอื่นนะคะก็ให้ใช้เข็มนะคะเย็บปิดมันนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีไหมบางชนิดนะคะเพราะว่าไหมบางชนิดมันไม่ได้มีความฟูมากนะคะมันอาจจะทำให้ตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างเป็นรูที่ใหญ่กว่าตรงอื่นนะคะให้ใช้เข็มเย็บปิดเลยนะคะอย่างชิ้นนี้เราก็เย็บปิดเหมือนกันมันก็ไม่ค่อยเห็นรูแล้วค่ะพอเราได้ลูกแล้วก็เราก็พักงานไว้นะคะต่อไปนะคะเราจะมาทำคั่วนะคะเราจะทำ Magic Ring นะคะแล้วก็จะถัก 5x นะคะลงใน Magic Ring เราก็ดึงปลายไหมลูดนะคะให้มันชิดกันปิดแถวนะคะด้วยการ slip stitch หรือว่าถัก C นะคะแล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป4โซ่นะคะทีนี้นะคะเราจะถักลงบนโซ่นะคะก็คือถัก C หรือว่า slip stitch นะคะลงบนโซ่นะคะแทงเข็มเข้าไปที่หลักต่อไปนะคะถัดจากหัวเข็มก็คืออันนี้เราจะถัก slip stitch นะคะต่อไปนะคะเป็น half double crochet หรือว่าเป็น T นะคะหลักต่อไปเป็น T หรือว่า half double crochet หลักถัดไปอีกก็เป็น T หรือว่า half double crochet เหมือนกันนะคะนี่ค่ะเราจะได้กลีบเลี้ยงนะคะกลีบที่1ต่อไปนะคะถัก C หรือว่า slip stitch นะคะที่หลักถัดไปอันนี้ก็คือจะเริ่มทำกลีบเลี้ยงที่2แล้วนะคะถัก4โซ่ขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมก็คือถัก C หรือว่า slip stitch นะคะลงบนโซ่ต่อไปก็เป็น half double crochet หรือว่า T นะคะต่อไปก็ half double crochet หรือว่า T เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ slip stitch ลงบนหลักถัดไปนะคะทำแบบนี้นะคะ5ครั้งนะคะเราจะได้5กลีบจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะเป็น5กลีบเลี้ยงต่อไปทำคั่วก็คือเราจะถักโซ่ต่อขึ้นไปเลยนะคะ4โซ่ทีนี้นะคะเราจะถัก x หรือว่า single crochet นะคะ 3x หรือว่า single crochet ลงบนโซ่นะคะคั่วอันนี้เป็นคั่วนะคะคั่วจะอยู่ตรงกลาง
ขั้วนี้มันจะเป็นตรงที่เราจะเอาไว้ห้อยพวงกุญแจนะคะมันต้องมีความแข็งแรงนิดนึงนะคะอันนี้เราจะใช้วิธีการเย็บนะคะทำให้ขั้วเราอยู่ตรงกลางแทงเข็มลงไปฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้ามทีนี้นะคะเราจะแทงเข็มขึ้นมาตรงกลางนะคะเพื่อจะมาเย็บเอาขั้วอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะยึดให้ขั้วมันมีความแข็งแรงนะคะแทงเข็มเข้าไปตรงกลางขั้วนะคะแล้วก็แทงเข็มเข้าไปตรงกลางของกลีบเลี้ยงค่ะมันจะทำให้ขั้วอยู่ตรงกลางพอดีนะคะต่อไปค่ะเราจะนำไปเย็บติดกับลูกราสเบอร์รี่นะคะแทงเข็มเข้าไปตรงกลางลูกราสเบอร์รี่เลยนะคะทีนี้นะคะเราจะเย็บกลีบเลี้ยงนะคะติดกับลูกราสเบอร์รี่นะคะแต่ละกลีบเราก็จะปล่อยให้ปลายของกลีบเลี้ยงนะคะมันก็ลอยอยู่นะคะเราจะแทงเข็มใส่กลีบเลี้ยงนะคะก็จะไม่ได้แทงตรงปลายมันนะคะก็จะอยู่ก่อนตรงปลายมันนิดนึงนะคะเพื่อให้ปลายของกลีบเลี้ยงมันยกขึ้นนิดนึงค่ะจากนั้นนะคะก็มาแทงเข็มนะคะใส่บริเวณตรงกลางๆของกลีบเลี้ยงอีกนิดหน่อยนะคะประมาณ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อยึดตัวกลางกลีบเลี้ยงนะคะให้ติดกับลูกให้แน่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ซ่อนปลายไหมได้เลยค่ะเราก็จะได้ราสเบอร์รี่นะคะ1ลูกแบบนี้นะคะสามารถเปลี่ยนไหมตามที่เรามีได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ไหมเหมือนที่เราทำนะคะเราก็ได้ราสเบอร์รี่นะคะเป็นรูปแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราถักหลวมเกินไปนะคะช่องว่างระหว่างลายนะคะมันอาจจะเป็นช่องว่างที่กว้างนะคะถ้าเราถักหลวมเกินไปสามารถใช้ไหมชนิดอื่นได้นะคะสำหรับมือใหม่ก็เปลี่ยนเข็มเปลี่ยนไหมนะคะให้ใหญ่กว่านี้นะคะเพราะว่าถ้าใช้ไหมเล็กเกินไปก็อาจจะยากไปสำหรับมือใหม่นะคะอย่างตัวนี้นะคะเป็นไหมคอตตอนอีกตัวนะคะลูกก็จะใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าเราใช้เข็ม 1.5 มิลเหมือนกันนะคะไซส์เขาก็เล็กๆนะคะเหมาะสำหรับเป็นพวงกุญแจไปลองถักกันดูนะคะ